สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมวันนี้พี่แฮมจะมา reaction นะครับผมกับซีรีส์ที่เรื่องใหม่ของคู่ฟรีนเบคนะครับผมซึ่งเป็นคู่จาก Idol Factory นั่นเองจริงๆตอนที่เขาเล่นเรื่องแรกเนี่ยพี่แฮมตอนนั้นแน่นมากๆแล้วก็มีโอกาสได้ react ในเรื่องแรกเขาอะนะครับแต่ได้ดูซีรีส์ของเขาจนจบแล้วก็ชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบเป็นซีรีส์ที่น้องๆเล่นกันดีมากทีนี้ทาง Idol Factory เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ได้ประกาศโปรเจกต์ใหม่ให้กับฟรีนเบคนะครับผมซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เหมือนกับได้รับโอกาสจากทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยที่เหมือนกับว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยมองว่านี่คือซีรีส์ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหนึ่งเลยนะครับผมที่จะออกสู่ตลาดโลกได้เลยนั่นคือซีรีส์ชื่อเรื่องว่าปิ่นพักนะครับผมเพราะว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระในรั้วในวังนะครับผมรวมถึงท่านหญิง2คนนะครับผมแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมความเป็นไทยที่สอดแทรกเข้าอยู่ในเรื่องนี้เยอะมากซึ่งเราต้องยอมรับว่า Idol Factory เนี่ยทำผลงานออกมาในแต่เรื่องในช่วงหลังเนี่ยเป็นผลงานที่แบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะครับผมตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องรางสังหรณ์ก็จะมีความเป็นพญาครุฑพญานาคมีความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยพื้นถิ่นนะครับผมรวมถึงกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรองอันนี้ก็จะมีความคล้ายกันครับปิ่นพักการเล่าเรื่องราวของความเป็นไทยในอดีตนะครับผมมีความเป็นเหมือนพวกซีรีส์คุณชายนะครับผมที่เราจะเห็นวัฒนธรรมของไทยในสมัยก่อนรวมถึงความเป็นแบบเชื้อพระวงศ์มีการใช้คำพูดต่างๆขนมอาหารการกินรวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆซึ่งเหล่านี้มันก็จะไปพร้อมกับตัวซีรีส์นะครับไปพร้อมกับตัวน้องๆที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปพร้อมๆกันมันก็จะทำให้คนต่างชาติรู้จักความเป็นไทยในอีกแง่มุมอื่นๆมากยิ่งขึ้นอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่านี่คือข้อดีและเสน่ห์ที่ Idol Factory กำลังทำกับผลงานและซีรีส์ของตัวเองและนี่คือเรื่องใหม่ที่กำลังจะมานั่นคือ Pilot Trailer กับซีรีส์ที่ชื่อเรื่องว่าปิ่นพักนะครับผมปิ่นพักนะครับผมเขามีคำกลอนเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่าหากใครรักย่อมได้รักจนปักจิตนะครับผมหากใครชิดย่อมได้ชิดตั้งใจหมายนะครับเมื่อได้รักปักใจพักทั้งใจกายมิคลอนคลายพิศวาสแม้คลาดกันเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ2นักแสดงหลักอย่างตัวฟรีนและเบคฟรีนเนี่ยครับผมเขาจะเล่นมาในบทของชื่อว่าคุณหญิงปิรันทิตานะครับผมส่วนของเบกกี้เนี่ยตัวของรีเบคก้าเนี่ยเขาจะเล่นมาในบทของท่านหญิงอนินพัฒน์2ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสำคัญในเรื่องจริงๆเรื่องย่อไม่ได้บอกอะไรมาบอกแค่ว่าเรื่องราวของ2คนนี้เนี่ยท่านหญิงอนินเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความซุกซนนะครับผมเป็นคนแบบว่าแก่นแก้วนิดนึงก็จะคอยถูกปรามหรือคอยถูกควบคุมพฤติกรรมหรือคอยแบบว่าคอยปรามโดยคุณหญิงปิ่นนะครับผมซึ่งท่านหญิงปิ่นเนี่ยก็คือแสดงโดยน้องฟรีนั่นเองซึ่งก็จะคอยเป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันอยู่ในรั้วในวังเหมือนกันเป็นคนรู้จักสนิทชิดเชื้อกันนะครับผมแต่แล้ววันหนึ่งเหมือนกับตัวของท่านหญิงอนินพัฒน์เนี่ยตัวของอนินเนี่ยเขาก็ต้องไปต่างประเทศเพื่อไปเรียนหนังสือเรียนต่อต่างประเทศตามพี่ๆเขานะฮะทำให้เกิดความห่างไกลกันจนตัวของท่านหญิงปิ่นเนี่ยเขาก็คิดถึงแล้วก็ในระยะเวลาที่รอคอยการได้เจอกันเนี่ยก็จะมีการเอาปากกามานั่งคอยกากบาททีละวันที่หมดไปเพื่อจะรอคอยว่าวันไหนจะได้เจอกับท่านหญิงอนินอีกครั้งหนึ่งก็เรื่องราวย่อๆประมาณนี้นะครับผมทีนี้ที่เหลือต้องรอมาดู Pilot Trailer แล้วแหละว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วคิดว่าเรื่องนี้พี่แฮมน่าจะ reaction แน่นอนนะครับผมซึ่งจะ on air เนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับผมเพราะฉะนั้นก็รอคอยกันได้เลยนะอีกไม่นานเกินรอประมาณแค่1เดือนติดๆเองเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกแล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไป reaction ต้องขอบคุณก่อนทาง Idol Factory ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไป reaction กันครับผมกับซีรีส์เรื่องปิ่นผักครับกับ Pilot Trailer ตัวนี้ไปเลยสวยอะฟิลแบบซินเดอเรลล่ากับออโรราครั้งแรกที่ได้เจอท่านหญิงอนินผู้สูงศักดิ์พระธิดาองค์เล็กแห่งวังเสวตวาริศเธองดงามราวกับนางฟ้ายากเกินกว่าที่คนธรรมดาจะเอื้อมถึงหากแต่ไม่เป็นเช่นนั้นดอกฟ้าที่สูงส่งกลับร่วงลงมาทำให้เราได้เชยชมตกสูงมากนะเธอสูงขนาดไหนเมื่อกี้น่ากลัวอยู่นะ พ
วชื่ออนินพัฒน์เรียกอนินเฉยๆก็ได้ หญิงชื่อปิรันทิตา เรียกปิ่นก็ได้เพคะ ปิ่นปักด้ามนี้ ถือเป็นของปิรันทิตา แต่เพียงผู้เดียว อันนินคิดถึงคุณปิ่นเหลือเกิน อยากจะกลับไปหาคุณปิ่นเสียวันพรุ่งนี้ หญิงเคยแอบฝันมาตลอด ว่าสักวันจะได้ คืนนี้ คุณปิ่นเป็นของอนินจริงๆ ได้หรือไม่ สิ่งใดที่หญิงถวายอนินแล้ว อนินประสงค์จะทำอันใด ย่อมเป็นไปได้ทั้งสิ้นเพคะ ฉันชอบจังเลยอ่ะ การใช้คำถ้านายอย่าทำเช่นนี้เลยเพคะ หญิงลืมไปแล้วหรือว่าท่านหญิงอนินเป็นใคร ท่านเป็นสตรีมิต่างอะไรจากคุณหญิง ใช้แค่หยาดเพชรมาแท้แต่ละคน The Royal ปิ่นนะครับ ท่าน ผม หญิงคลุกอยู่กับพวกมิชนารีเสียนาน จนลืมไปแล้วกระมังว่าตัวเองเป็นคนไทย ทั้งภาษาพูดคำพูดคำจากริยามารยาทก็กลายเป็นพวกฝรั่งไปเสียแล้ว การแสดงความรักของเราก็เป็นแบบฝรั่งนะ อนิน อันนั้นก็คือเป็นแฟนดอมคนหนึ่งนะครับ เป็นสาววายคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ เอ็นดูอ่ะฉันชอบ เราจะเห็นว่าในเรื่องเนี่ยเขาจะมีการเรียกเนาะว่าคนหนึงแบบรับด้วยคำว่าเพคะเนาะครับผมแล้วก็เรียกคนหนึ่งว่าดูคนหนึงจะดูยศสูงกว่าอีกคนหนึ่งก็เพราะว่าตัวของอานินเนี่ยเขาเป็นหม่อมเจ้านะฮะส่วนตัวของปิ่นเนี่ยเขาเป็นแค่หม่อมราชวงศ์เพราะฉะนั้นก็คือความสูงความตำแหน่งไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับผมหม่อมเจ้าจะสูงกว่าหม่อมราชวงศ์เนาะเพราะฉะนั้นจะเวลาการเรียกหรือการบอกว่าสิ่งใดที่ข้าพเจ้าถวายให้แก่อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคำที่เหมือนกับว่าให้เกียรติท่านหญิงอนินมากกว่าส่วนอีกคนนึงถือเรียกว่าคุณหญิงเนาะเพราะหม่อมราชวงศ์ก็จะเป็นคุณหญิงส่วนหม่อมเจ้าเนี่ยก็จะเป็นท่านหญิงนะครับผมก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะมีการใช้คำที่มีการเขาเรียกว่าคำต่างระดับของเลเวลของภาษานะครับผมก็มีการใช้ตรงนี้ซึ่งรู้สึกว่าว้าวมากๆตรงที่ว่าน้องๆน่าจะแบบพูดยากมากในการที่ให้คำผมนี้มันเข้าปากและเข้ากับบทได้ซึ่งสำหรับรู้สึกว่าพอน้องแสดงออกมาแล้วมันลื่นไหลดีนะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยติดเลยซึ่งรู้สึกว่านั่นเป็นงานหินของเขาระดับหนึ่งเลยที่น้องๆต้องฝึกการใช้คำไม่ว่าจะเป็นราชาศัพท์เลยหรือว่าจะเป็นคำที่เหมือนมีความเลเวลของคำที่มันแตกต่างกันนะครับผมฉะนั้นก็คือตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเล่นซีรีส์เรื่องนี้มันยากขึ้นในการที่จะพูดแต่ละคำออกมาหรือการใช้ถ้อยคำต่างๆทั้งสรรพนามต่างๆในการเรียกแทนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นก็คือว่าอันนี้น่าจะเป็นไพลอตแบบไพลอตมากๆไพลอตแบบ
ไม่ได้ฉากจริงๆในซีรีส์น่าจะเป็นแค่เหมือนกับว่าถูกหยิบขึ้นมาให้เป็นเหมือนแบบน้ำจิ้มเฉยๆอะไรเงี้ยส่วนที่เทรลเลอร์ตัวจริงคงว่าต้องรอกันอีกทีนึงแต่จริงๆซีรีส์เรื่องเนี้ยถ่ายทำจบแล้วนะครับผมแล้วก็เห็นมีเพิ่งปิดกล้องไปเองแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้มันเป็นแค่เหมือนถูกตั้งใจถ่ายขึ้นมาเป็นม็อกอัพขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้เท่านั้นเองมันไม่ใช่เป็นตัวบทจริงๆหรือภาพในฉากจริงๆแล้วว่าตอนที่เป็นฉากจริงๆในซีรีส์จริงๆน่าจะมีการปรับอะไรอีกประมาณนึงเลยแต่นี่คือแค่ต้องการใส่มาเพราะเราเห็นว่าเนื้อเรื่องที่เขาให้เราเห็นเนี่ยมันเป็นการเล่าแค่ต้นไปปลายเฉยๆหมายความว่าเขาจะเล่าภาพรวมว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกิดความรักขึ้นของคนสองคนความอยู่ดีก็เหมือนกับว่าท่านหญิงอนินก็ตกลงมาใส่เราเกิดเป็นความรักขึ้นจะมีการเหมือนกับเผลอจูบกันเผลอจุ๊บกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัดไปที่เหมือนกับว่าอยู่ในห้องอาบน้ำที่อยู่ในแช่อ่างด้วยกันแล้วก็เหมือนกับว่าวันนี้ท่านต้องเป็นของฉันจะเป็นของท่านได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีถึงเลิฟซีนต่างๆที่โชว์ให้เราเห็นว่า2คนมีเลิฟซีนต่อกันเป็นยังไงก่อนที่จะนำไปสู่การที่ว่า2คนรักกันมีการให้แหวนกันแล้วสุดท้ายแม่ก็ไม่ยอมรับว่าเขาเป็นผู้หญิงเหมือนกันเธอจะมาทำสิ่งนี้ได้ยังไงมันไม่โอเคอะไรเงี้ยเลยก็ทำให้ความรักนี้มันถูกผู้ใหญ่ในการกีดกันไม่ให้เกิดขึ้นรวมถึงตัวท่านหญิงอนินก็เหมือนจะต้องเดินทางไปต่างประเทศผ่านนั่งรถแล้วก็มีการร้องไห้กันเกิดขึ้นนะแล้วหลังจากนั้นคงต้องกลับมาจากการเรียนเมืองนอกก็จะมีฉากที่เหมือนว่าตั้งแต่กลับมาเนี่ยก็พูดภาษาอังกฤษแบบว่าพูดไทยคำอังกฤษคำเลยนะพูดไม่เป็นภาษาไทยเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะไม่เห็นว่าเรื่องราวมันถูกลำดับเรื่องไปแล้วในไพลอตนะครับให้เราเห็นว่าเรื่องมันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ความรักที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะมีช่วงที่ทั้งรักกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วและต้องจากกันแต่ตอนจากกันเนี่ยมันก็ต้องมีความคิดถึงกันซึ่งความคิดถึงกันในสมัยนั้นน่ะมันไม่สามารถจะโทรศัพท์หากันได้เหมือนสมัยนี้มันต้องมีความยากการส่งจดหมายต้องคอยเขียนจดหมายหากันอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มระดับความยากและความคิดถึงมากขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็คิดว่าคงเป็นพาร์ทของการที่ได้กลับมาเจอกันใหม่และต้องฝ่าฟันอุปสรรคในความเป็นผู้หญิงทั้งคู่คนนึงก็แล้วเป็นผู้หญิงสูงสักทั้งคู่ด้วยถ้าเราเคยดูอย่างพวกแบบข้างหลังภาพมาครับผมเราจะรู้ว่าการมีความรักของผู้หญิงสูงสักในสมัยนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันมีขนบธรรมเนียมประเพณีเยอะมีเหมือนกับว่าภาพลักษณ์ต่างๆที่ต้องเรากังวลเกี่ยวกับคนจะมองเข้ามารวมถึงสายตระกูลรวมถึงนามสกุลของเรามันมีอะไรหลายอย่างที่มันแบบว่าถูกเป็นกรอบเอาไว้ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันเพราะฉะนั้นมันทำให้มีข้อจำกัดเยอะมากโดยเฉพาะผู้ชายก็ว่าข้อจำกัดเยอะนะสมัยนั้นน่ะผู้หญิงเราว่าเยอะกว่าอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีความที่มีบารีเออร์หรือกำแพงทางวัฒนธรรมหรือทางจารีตหรือทางเขาเรียกนะขนบบางอย่างในการดำเนินชีวิตมากพอสมควรเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่ามันน่าจะเหล่านี้แหละที่เป็นกรอบแวดล้อมน่าจะเป็นอุปสรรคสำคัญในซีรีส์เรื่องนี้ที่ทำให้2คนต้องพิสูจน์หลายๆอย่างเพื่อจะฝากความรักไปได้เราอาจจะเห็นฟีลลิ่งอันนี้คล้ายๆกับตอนเราดูหอมกลิ่นความรักอะไรเงี้ยที่จะเป็นเรื่องของเหมือนคุณชายกับคนที่เป็นเชื้อเจ้ากับคนที่เป็นเหมือนกับแบบคนที่มีแบบเป็นแต่อันนั้นมันก็ยังไม่เจ้าจ๋านะครับผมแต่อันเนี้ยคือเจ้าเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความที่แบบว่ากรอบที่แน่นเลยก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากกว่าในความรักที่จะเกิดขึ้นระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงในสมัยนั้นงั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าต้องดูแล้วก็ต้องไปพิสูจน์กันในซีรีส์รวมถึงว่าคนที่อ่านนิยายมาคงจะรู้แหละว่าเรื่องมันจะออกไปทางไหนนะครับผมแต่สำหรับรู้สึกว่าพอเป็นซีรีส์รวมถึงเป็นซีรีส์ที่ได้รับการสนับสนุนจากทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราว่าตรงนี้คือจุดสำคัญเหมือนกันที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้น่าจะมีการใส่น้ำหนักความเป็นเรียลลิตี้เข้าไปมากพอสมควรเลยนะครับผมมีความเหมือนกับว่าต้องพยายามจะทำหลายๆอย่างใหม่ให้มันดูเหมือนกับแบบเป็นแบบมีความสมจริงที่สุดเพราะฉะนั้นเราคิดว่าความสมจริงในบริบทของความเป็น GL แบบเนี้ยมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องพยายามที่จะประณีตกับมันหน่อยนะต้องใช้เวลาหน่อยถึงการทำซีรีส์เรื่องนี้เราเชื่อว่าตัวทีมงานต่างๆที่ทำออกมาน่าจะวิเคราะห์หรือเช็คเรื่องนี้เป็นอย่างเดียวแหละแล้วก็น่าจะตัดสินใจทำออกมาว่าเราควรจะถ่ายทอดเรื่องราวแบบไหนออกมาดีสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็คิดว่าต้องรอติดตามดูตอนที่ซีรีส์ออนแล้วว่าจะน่าติดตามน่าดูขนาดไหนแต่ถ้าพูดถึงเคมี2คนแล้วเนี่ยฟรินกับเบคบอกเลยได้เลยว่าแค่เห็นในไพลอตเนี่ยพูดได้เลยว่า2คนนี้มีเสน่ห์มากๆแล้วก็ยังมีเคมีที่ดีมากๆตั้งแต่เราดูเรื่องแก๊ปแปนจนเรามาดูเรื่องนี้รู้สึกว่าเคมีของเขายังดีและเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคิดว่าความเป็นเคมีของเขาความรักของเขาเวลาเราดูเขาแสดงด้วยกันน่ะมันไม่ดรอปอยู่แล้วงั้นสิ่งที่เราจะแบบรอดูก็คือนี่แหละบริบทแวดล้อมมากกว่ารวมถึงนักแสดงอื่นๆที่เข้ามาประกอบในเรื่องด้วยเลยโดยเฉพาะรุ่นพ่อแม่นะครับผมที่น่าจะเป็นตัวละครสำคัญในการที่จะกำหนดกรอบชีวิตของทั้ง2คนอันนี้ก็ประมาณนี้รวมถึงภาพเนาะงานภาพก็สวยมากๆแน่นอนนะครับผมแล้วว่าภาพอันนี้ไม่ใช่ภาพจริงยังเป็นไพลอตอยู่เหมือนตั้งใจถ่ายขึ้นมาเพื่อเป็นไพลอตแต่
งานภาพจริงๆที่เราจะเห็นตอนที่เป็นงานไฟนอลแล้วอะเราคิดว่าน่าจะตะลึงและตรึงตากว่านี้ก็หวังว่าทุกคนรอติดตามได้เลยครับเรื่องนี้นะครับผมกับปิ่นพักรอติดตามได้นะครับผมทาง Workpoint นะครับทุกวันอาทิตย์นะฮะเริ่ม4สิงหาคมนี้เวลา 4:15 นะครับผมแล้วก็ย้อนหลังนะครับผมทาง Idol Factory นั่นเองน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันมีความเป็น period อยู่แล้วนะครับผมถามว่าความเป็นวายไทยเนี่ยในความเป็นบริบทของ BL เนี่ยเขามีความเป็น period ไปแล้วแต่GL เนี่ยยังไม่เห็นความเป็น period เลยนี่น่าจะเป็นเรื่องแรกนะครับผมที่เป็นตลาดที่เปิดตลาด period ให้กับวงการ GL นะครับผมก็คือและอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าน่าจะเป็นแซฟฟิกของไทยที่น่าจะมีอิทธิพลพอสมควรเลยนะฮะต่อคนดูนานาประเทศที่จะได้เห็นซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะได้เข้าใจหรือได้เห็นมุมมองอื่นๆของความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นแล้วว่าเรื่องนี้น่าจะสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริงจังสุดๆโอเคก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับผมและรอติดตามพร้อมกันรอนรีแอคชั่นนะฮะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันตอนรีแอคชั่นครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย